สายตาจนแขนขาลาลอยพอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยนั่งทาน้องขึ้นหานมาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอเมื่อนี่นอรออายบ่เห็นเหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกฮอนคือถือก้อนที่ทานไฟล้นสำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้น้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคย